ก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 จะเปิดฉาก 35 แก๊กขอเอาใจแฟนๆแชมป์พรีเมียร์ฤดูกาลที่แล้วกันหน่อย ย้อนไปชมการเยือนประเทศไทยครั้งแรกของขุนพลเครื่องจักรสีแดงลิเวอร์พูล 10 มิถุนายน ปี 1983 ทีมลิเวอร์พูลแชมป์ดิวิชั่น 1 แห่งเกาะอังกฤษเดินทางมาร่วมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อหาเงินรายได้สร้างตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยเป็นการพบกันระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมทหารบกแชมป์ฟุตบอลถ้วยกอของไทยผสมกับทีมควีนสตาร์การแข่งขันครั้งนั้นมีแฟนบอลเข้าชมเป็นจำนวนมากเป็นประวัติการณ์ผลการแข่งขันแชมป์จากอังกฤษเอาชนะทีมนักเตะไทยไปตามฟอร์ม 3-0 การมาเยือนไทยในปี 1983 ของนักเตะหงแดงจึงเป็นเสมือนการวางรากฐานความรักความศรัทธาของเหล่าเดอะคอปในไทยกว่า 4 ทศวรรษผ่านไปลิเวอร์พูลถือเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่มีแฟนบอลมากที่สุดในประเทศไทย